คำสอนพระเยซูทรงสั่งสอนผู้คนผ่านทางคำเทศนา การยกตัวอย่างและคำอุปมาพระองค์ทรงใช้คำสอนเหล่านี้ แสดงให้เห็นองค์ประกอบที่แท้จริงของความเชื่อ และวิธีแวดระวังตนไม่ใช้ชีวิตอย่างไร้ผลอย่างมือถือสากปากถือศีลคำสอนของพระเยซูแสดงให้เราเห็นแนวทางว่าจะเตรียมตัวเพื่อชีวิตในอาณาจักรนิรันดร์ของพระองค์ได้โดยการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสมตั้งแต่บัดนี้พระองค์เองทรงดำเนินชีวิตตามคำสอนเหล่านี้และเราก็จะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เราเทศนาเช่นกัน